วัสดีครับวันนี้ผมแก๊ปธนาเวศพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการเทพารามคำแหงนะครับโครงการนี้เป็นทาวน์โฮม3ชั้นครึ่งจำนวน55ยูนิตครับซึ่งความพิเศษของโครงการนี้คือผู้พัฒนาโครงการเป็นสถาปนิกเองเลยครับทำให้เราเห็นงานออกแบบในหลายๆส่วนที่มีความแตกต่างแล้วก็โดดเด่นนะครับอย่างเช่นเรื่องของการวางแปลนการเลือกใช้วัสดุการสร้างสเปซที่มันทำให้เกิดความรู้สึกพิเศษมากๆนะครับรวมไปถึงการออกแบบพื้นที่ส่วนกลางด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้พัฒนาโครงการและก็สถาปนิกโครงการนี้นะครับซึ่งก็คือพี่โอ๊ตชุติพงษ์วิชัยดิษฐ์ครับเดี๋ยวเราไปเจอพี่โอ๊ตกันเลยครับอากาศดีเลยนะครับพี่ครับร่มรื่นมากเลยครับร่มรื่นที่ผมสนใจอย่างหนึ่งครับพี่โอ๊ตคือตอนที่ผมถามคำถามพี่ว่าตัวโครงการนี้พี่อยากจะออกแบบมาเป็นสไตล์ไหนครับเพราะจริงๆผมรู้สึกว่าหลายๆโครงการก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของสไตล์เหมือนกันนะฮะครับแต่พี่โอ๊ตก็บอกผมว่าเนี่ยโครงการนี้พี่ไม่ได้สนใจในเรื่องของสไตล์เลยครับแนวคิดเบื้องหลังคำพูดนี้มันคืออะไรพี่คือเรากำลังทำที่อยู่อาศัยกำลังทำบ้านนะครับทีนี้ว่าบ้านเนี่ยมันก็มีนิยามที่มันซิมเปิลง่ายๆธรรมดาก็คือมันเป็นที่ที่ผู้อยู่อาศัยเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดครับก็ฉะนั้นคุณภาพของการอยู่อาศัยที่เราจะ provide เป็นฉากเป็นแบ็กกราวด์ให้เขาทำของพวกนั้นได้เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าเราก็เลยให้ความสำคัญกับของพวกนี้มากกว่าเรื่องรูปแบบแล้วก็สไตล์ที่มาตีกรอบแล้วเราไม่ได้ประโยชน์อะไรจากมันเลยจะจัดวางอาคารยังไงให้เรายังคงได้แสงธรรมชาติลมventilation และ orientation ของโครงการทั้งหมดสัดส่วนของพื้นที่ใช้สอยกับพื้นที่สีเขียวซึ่งมันควรจะต้องมากพอที่จะใช้งานแต่ไม่ทำให้เราเป็นภาระในการต้องมาดูแลรักษาในอนาคตมันยังมีตรงนี้อีกเยอะเลยครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเราใส่ใจของพวกนี้มากๆในเรื่องของคุณภาพของที่อยู่อาศัยเนี่ยเราได้ประโยชน์มากกว่าเรามาตีกรอบเรื่องของสไตล์เรื่องของรูปแบบที่ทำให้เราท้ายที่สุดเนี่ยอาจจะได้รูปแบบที่เราเซตอัพขึ้นมาแต่เราผู้อยู่อาศัยอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับก็เลยเราก็เลยไม่ได้ตั้งธงว่าจะต้องมีรูปแบบอย่างไรหรือสไตล์ไหนเป็นที่ตั้งครับจริงๆในสิ่งที่พี่โอ๊ตพูดมาเนี่ยคนสัมผัสได้จริงมากๆเลยนะฮะครับก็เราอยากให้รู้สึกอย่างนั้นถ้าเข้ามาในโครงการนะครับเพราะว่าอย่างเรื่องของสไตล์โอเคตอนแรกมันอาจจะดึงดูดเขาเข้ามาหาโครงการเราก็จริงแต่สุดท้ายพอเขามาอยู่จริงเนี่ยเรื่องพวกนั้นมันก็อยู่ห่างไกลออกไปมันอยู่ห่างไกลไปมันสัมผัสไม่ได้แต่ว่าพอเราอยู่อาศัยใช้ชีวิตกับมันทุกวันเนี่ยพื้นที่ใช้สอยพื้นที่สีเขียวแสงลมธรรมชาติพวกนี้จะสำคัญกับเรามากกว่าครับพื้นที่ส่วนกลางเองตอนนี้เราเดินมาถึงตรงนี้แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พี่โอ๊ตให้ความสำคัญอย่างต้นจามจุรีที่อยู่ด้านหลังตรงนี้เนี่ยอันนี้คือเป็นต้นเดิมในพื้นที่เลยใช่แต่ผมชอบไอเดียที่พี่เอามาแล้วพี่ก็ยังสร้างให้มันเป็นบ้านต้นไม้ขึ้นมาเลยตรงนี้ทำไมถึงมีแนวคิดในการเก็บต้นไม้แบบนี้จริงๆต้องขอเล่าให้แก๊ปเท้าความสักนิดนึงว่าตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาในที่ดินแปลงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็ค้นพบว่าค่อนข้างร่มรื่นที่ดินแปลงนี้ไม่เคยถูกพัฒนาเป็นอะไรมาก่อนร่มรื่นมากแล้วก็มีจามจุรีอยู่เยอะแล้วก็เกาะกันเป็นกลุ่มหลายกลุ่มนะครับผมมีแบ็คกราวด์เป็นสถาปนิก ถูกสอนมาตลอดว่าที่ดินแต่ละที่หรือแต่ละแปลงโลเคชันแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะมี quality ของ existing ที่ต่างกัน existing quality หลักของที่นี่คือความร่มรื่นคือต้นไม้ขนาดใหญ่เราก็มีความคิดว่าเราอยากจะเก็บคุณลักษณะอย่างนี้ไว้ต่อไปนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเราอยากจะเก็บต้นไม้ให้ครบได้ทุกต้นแต่ว่าในบาง area เนี่ยมันจำเป็นต้องย้ายเพื่อมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกว่าให้เขาได้โตได้มากกว่าเดิมอย่างเช่นต้นนี้เนี่ยเราก็ย้ายมานะครับจากขอบของที่ดินแล้วก็ด้วยความที่เราจะต้องมีการค้ำยันที่ถาวรเนี่ยมันก็เลยเกิดพื้นที่ระหว่างต้นไม้กับโครงสร้างเหล่านี้ซึ่งเราเห็นว่าไอ้ Lightweight Program อย่างเช่นบ้านต้นไม้ที่มันเกิดrecreational area ของส่วนกลางให้เด็กให้family เข้ามาใช้งานกันได้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในแบบแผนตั้งแต่แรกเลย แต่ว่าเราก็ท้ายที่สุดในด้วยความตั้งใจที่เราอยากจะเก็บไว้เนี่ยท้ายที่สุดกลายเป็นเหมือนเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของโครงการไปคนที่เข้ามาเยี่ยมชมในโครงการเนี่ยใช้เวลากันที่นี่กันพอสมควรทั้งผู้ปกครองแล้วก็เด็กที่เข้ามาดูนะครับ
นอกจากจามจุรีตรงนี้เองเนี่ยบริเวณทางเข้าก็ยังเห็นมีต้นจามจุรีเยอะเลยนะครับพี่ครับสร้างความร่มรื่นให้ตั้งแต่เวลาคนเข้าโครงการมาเลยครับจุดหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะพี่โอ๊ตคือพี่มีการเลือกใช้สัจจะวัสดุในหลายส่วนของโครงการเลยครับทำไมถึงให้ความสำคัญกับวัสดุที่มันเป็นวัสดุจริงไม่ได้มีการตกแต่งมันครับวัสดุที่เราใช้ในโครงการเนี่ยแทบจะ 100% เลยเป็นวัสดุจริงนะครับเราไม่ใช้วัสดุสังเคราะห์จะนิยามมันยังไงก็แล้วแต่เราพยายามจะคุมโทนสีของโครงการทั้งหมดเนี่ยให้เป็นสีของวัสดุธรรมชาติจริงให้ได้มากที่สุดบ้านแต่ละหลังเนี่ยมันไม่ได้ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมที่จะต้องเหมือนกันทุกหลังฉะนั้นเราเชื่อว่าการ apply วัสดุที่เป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ยจะสร้างความแตกต่างและสร้างคาแรคเตอร์ของบ้านแต่ละหลังให้มันแตกต่างกันครับนี่ก็ถือเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้โครงการนี้ก็แตกต่างจากโครงการอื่นชัดเจนกันนะครับเดี๋ยวจะให้พี่โอ๊ตพาไปดูบริเวณทางเข้าโครงการซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินดูตรงนั้นครับพื้นที่ส่วนด้านหน้าโครงการพอเราขับเข้ามาเนี่ยพี่ที่ผมชอบเพราะผมรู้สึกว่าเราได้เจอกับพื้นที่สีเขียวได้สัมผัสความร่มรื่นก่อนเลยตรงนี้ลักษณะมันเป็นเหมือนอุโมงค์ต้นไม้ด้วยนะครับเราอยากให้ทุกคนที่กลับบ้านมานะครับเราเห็นว่าเหมือนกับว่าข้างในเนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งก่อนที่เราจะกลับบ้านเนี่ยก็ได้สัมผัสถึงความร่มรื่นก่อนที่จะเข้าไปในโครงการเราทิ้งพื้นที่ส่วนหน้าของโครงการทั้งหมดเลยเพื่อปลูกต้นไม้แล้วก็ทำเป็นคอร์ดทางเข้านะครับวัสดุที่เราปูที่พื้นเนี่ยก็เพื่อที่อยากจะให้ทุกคนขับรถช้าลงเพื่อจะกลับเข้าบ้านครับมันเป็นเหมือนการเปลี่ยนผ่านอารมณ์นี้เหมือนกันนะใช่ครับก่อนจะกลับไปถึงบ้านครับพอได้คุยกับพี่โอ๊ตมาแล้วก็ได้เดินดูโครงการกันมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เลยคือเรื่องของความรู้สึกที่เราไปเชื่อมโยงกับธรรมชาติพี่ทำไมพี่ถึงออกแบบตัวบ้านออกแบบโครงการโดยที่เราเห็นเลยว่าพี่ใส่ใจกับธรรมชาติมากๆเลยครับก็เป็นคำตอบที่ง่ายมากๆเลยคือธรรมชาติเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการอยู่อาศัยครับความร่มรื่นความน่าอยู่ความอบอุ่นจากต้นไม้และธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับเราเลยให้ความสำคัญกับมันมากโอเคแล้ววันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับพี่โอ๊ตที่มีโอกาสได้มาคุยกับพี่ในฐานะที่ผมเองก็ทำรีวิวโครงการต่างๆมารู้สึกว่าพอได้มาคุยกับสามนิกก็เราได้ข้อมูลที่ลึกแล้วก็ได้ฟังแนวคิดจากคนออกแบบเองเลยด้วยครับเดี๋ยวยังไงผมขอตัวไปดูภายในบ้านต่ออีกหน่อยนะครับด้วยความยินดีขอบคุณครับขอบคุณครับตอนนี้ผมพาทุกคนเข้ามาดูภายในบ้านกันต่อนะครับพอเราเดินเข้ามาเนี่ยนะฮะจะเจอกับส่วนของพื้นที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนระดับจากนั้นพอเราขยับเข้ามาด้านในจะเจอกับพื้นที่สำคัญของชั้น1เลยนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ส่วนนั่งเล่นที่เชื่อมต่อกับพื้นที่รับประทานอาหารนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นดับเบิลวอลลุ่มครับจะเห็นว่านี่โหสเปซขึ้นไปด้านบนที่กว้างมากๆเลยนะฮะสูงถึง 5.2 เมตรเลยครับที่สำคัญนะครับสเปซบริเวณนี้เนี่ยก็เชื่อมต่อไปยังพื้นที่สวนด้านหลังบ้านอีกด้วยนะครับที่เขาให้ความสำคัญมากๆเลยครับพื้นที่สวนในทุกๆหลังเนี่ยนะฮะจะเริ่มต้นที่ 5.5 เมตรครับซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันสามารถเล่าแนวความคิดหลักของการออกแบบบ้านในโครงการนี้ได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับที่เขาอยากจะให้เกิดการเชื่อมโยงสอดคล้องแล้วก็กลมกลืนกันระหว่างงานสถาปัตยกรรมแล้วก็ธรรมชาติครับทีนี้พอเราได้เห็นภาพตรงนี้เนี่ยนะฮะผมว่าสิ่งหนึ่งที่น่าชวนให้ทุกคนตั้งคำถามเลยก็คือว่าทำไมปกติแล้วทาวน์โฮมทั่วไปที่เราเคยเห็นเนี่ยเขามักจะทำด้านหน้าบ้านให้เป็นดับเบิลวอลลุ่มใช่ไหมครับแล้วก็พอเราเดินลึกเข้ามาด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่แคบลงเรื่อยๆพอเราถึงสวนด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่แคบๆเลยนะฮะที่สุดท้ายเราก็จะไปต่อเติมเอาอีกทีนึงแต่กับโครงการนี้ครับเขาคิดกลับกันฮะพอเราเข้ามาด้านหน้าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แคบๆแต่ด้านหลังเนี่ยมันระเบิดออกเลยครับสิ่งที่ผมว่าน่าสนใจเลยก็คือการที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับซึ่งมันเชื่อมโยงกันระหว่างพื้นที่นั่งเล่นพื้นที่รับประทานอาหารและพื้นที่สวนซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยมีช่องแสงขนาดใหญ่เลยครับทำให้เรารับแสงธรรมชาติได้แล้วเมื่อเราเปิดออกเนี่ยก็ทำให้ลมสามารถถ่ายเทได้ด้วยแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงพื้นที่ตรงนี้ให้เราสามารถใช้ประโยชน์แล้วก็เชื่อมโยงกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ
อนนี้ผมก็เปิดประตูบานเลื่อนที่กั้นระหว่างส่วนของ living กับสวนออกนะครับเราจะเห็นการเชื่อมโยงของพื้นที่ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยนะครับแล้วเราจะเห็นว่าสเปซเนี่ยมันเลื่อนไหลไปนะฮะจากภายนอกเข้ามาสู่ภายในแล้วก็ไหลขึ้นไปถึงบริเวณชั้นลอยด้านบนเลยนะครับทำให้เกิดการเชื่อมโยงกันทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเลยนะครับอีกจุดหนึ่งที่อยากพูดถึงเลยคือการมีปฏิสัมพันธ์กันของผู้คนในครอบครัวนะครับลองคิดภาพตามว่าถึงแม้ว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยเขาจะทำกิจกรรมที่แตกต่างกันอยู่คนละมุมเช่นคุณพ่อเนี่ยทำงานอยู่บนชั้นลอยคุณแม่ทำสวนอยู่ด้านนอกนะครับคุณลูกอาจจะดูทีวีหรือทำกันบ้านอยู่ภายในก็ได้นะครับแต่ทุกคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ใหญ่พื้นที่เดียวกันครับซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางของบ้านนะครับแล้วก็สามารถมองเห็นกันที่สำคัญคือเพิ่มโอกาสในการที่จะทำกิจกรรมเชื่อมโยงกันได้นะครับเพราะว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ยมันเปิดโล่งเห็นกันหมดไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ปิดทึบครับอีกหนึ่งคำถามที่ชวนให้เราคิดต่อเนื่องมาก็คือพื้นที่ครัวนะครับซึ่งทาวน์โฮมส่วนมากเนี่ยก็จะมีพื้นที่ครัวพื้นที่สวนหรือพื้นที่ซักล้างเนี่ยอยู่ด้านหลังบ้านเลยนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ขนาดเล็กๆนะครับแต่กับโครงการนี้ครับเขาย้ายพื้นที่ครัวมาไว้บริเวณด้านข้างของตัวบ้านเลยครับหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะด้านข้างจริงๆมันคือด้านหลังผมนี่นะฮะที่เราเห็นเป็นผนังแบบนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วจะมีอยู่บานนึงครับนี่ที่เป็นประตูครับเปิดเข้าไปเจอกับพื้นที่ของครัวนะครับซึ่งก็ออกแบบมาให้มีสัดส่วนที่ลงตัวพอดีเลยนะครับแล้วก็มีหน้าต่างที่ระบายอากาศได้นะครับในส่วนของประตูเองก็ป้องกันกลิ่นที่จะออกไปรบกวนภายนอกอีกด้วยนะครับในการออกแบบตรงนี้เนี่ยนะฮะทำให้ผมรู้สึกเลยว่าเขาอยากจะให้เราเนี่ยออกไปใช้พื้นที่สวนจริงๆเลยนะครับแล้วก็พื้นที่สวนด้านหลังเนี่ยถ้าเราดูในดีเทลเนี่ยเขามีการออกแบบตัวผนังที่ปิดกั้นงานระบบแล้วก็บังถังเก็บน้ำเอาไว้ด้วยแล้วนะครับทำให้เราไม่ต้องกังวลแล้วฮะว่าพื้นที่ด้านหลังเราจะต่อเติมทำอะไรดีไหมคุณใช้มันให้มันเป็นพื้นที่สวนไปเลยเต็มที่เลยนะครับประเด็นต่อไปที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องการคำนึงถึงธรรมชาติแล้วก็การใช้ประโยชน์จากแสงแดดแล้วก็ลมนะครับการวางผังตัวบ้านในโครงการนี้เนี่ยฮะเขาจะวางตัวบ้านให้อยู่ในทิศเหนือใต้นะครับเพื่อให้ลมเนี่ยสามารถถ่ายเทเข้าสู่ตัวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยนะครับอย่างบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ทางบ้านตัวอย่างก็แต่งให้เป็นพื้นที่ทำงานแล้วก็นั่งเล่นบริเวณชั้นลอยตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นถึงทิศทางการเข้าออกของลมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับบริเวณตรงนี้จะมีประตูบานเลื่อนนะครับซึ่งลมสามารถเข้าจากส่วนของหน้าบ้านแล้วก็ไหลลงไปออกที่บริเวณประตูในส่วนของสวนด้านหลังบ้านนะครับซึ่งทำให้เกิดประโยชน์ที่ดีมากๆกับคนที่อาศัยอยู่ภายในบ้านนะครับทั้งคนที่ทำงานอยู่บริเวณชั้นลอยตรงนี้คนที่นั่งอยู่บริเวณส่วนนั่งเล่นแล้วก็ส่วนรับประทานอาหารก็จะได้รับประโยชน์จากลมไปเต็มๆเลยนะครับส่วนเรื่องการนำแสงธรรมชาติเข้ามาเราก็เห็นได้ชัดในหลายจุดเลยนะครับตั้งแต่ประตูทางเข้าหน้าบ้านช่องแสงขนาดใหญ่ที่เปิดเห็นสวนหลังบ้านประตูบานเลื่อนบริเวณชั้นลอยหรือช่องแสงตามโถงบันไดหลายจุดรวมไปถึงภายในห้องนอนและห้องน้ำอีกด้วยนะครับอีกจุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือเรื่องดีเทลการเลือกใช้วัสดุภายในโครงการนี้นะครับซึ่งด้วยความที่พี่โอ๊ตเป็นสถาปนิกก็เหมือนกับเขาได้ปล่อยของเต็มที่เลยนะครับอยากจะให้เห็นถึงการเลือกใช้วัสดุคุณภาพในหลายๆส่วนของบ้านนะครับเช่นประตูทางเข้าหน้าบ้านนะครับรวมไปถึงพื้นที่บริเวณระเบียงของชั้นลอยตรงนี้เนี่ยเขาให้เป็นไม้สักเลยนะครับแล้วก็ชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับพื้นจะเป็นพอร์ซิเลนที่นำเข้าจากอิตาลีนะครับพื้นของชั้นลอยกับมาสเตอร์เบดรูมก็จะให้เป็นHybrid Engineer ที่ความหนาถึง16มิลลิเมตรเลยนะครับก็ถือว่าคิดถึงการอยู่อาศัยไปยาวๆเลยครับนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องดีเทลงานออกแบบที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นกิมมิคที่ดูน่าสนใจนะครับอย่างเช่นในส่วนของประตูห้องน้ำบริเวณทางเข้าด้านหน้าที่เขาก็มีการเลือกใช้เป็นบานกระจกเลยนะครับเพื่อสะท้อนให้พื้นที่บริเวณตรงนั้นเนี่ยกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับหรือแม้แต่กระทั่งบริเวณ
ประตูห้องครัวอย่างที่ผมมีการโชว์ให้ดูก่อนหน้านี้ว่าเขาทำเนียนเรียกว่าเบรนเนียนไปกับผนังเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือนี่ฮะผนังบริเวณส่วนของ living นะครับเขาทำเป็นผนังทรายล้างครับแล้วก็มีการทำร่องไว้ด้วยซึ่งรูปแบบของวัสดุรูปแบบของแพทเทิร์นตรงนี้เนี่ยมันจะต่อเนื่องจากผนังส่วน living ไปจนถึงผนังของสวนเลยครับทำให้มันดูเชื่อมโยงกันแล้วก็เหมือนเป็นพื้นที่เดียวกันเมื่อเราเปิดประตูบานเลื่อนออกครับบริเวณพื้นที่นั่งเล่นที่เป็นดับเบิลวอลลุ่มมีการเลือกใช้ไฟ indirect light ส่องขึ้นผนังแทนที่จะใช้ไฟดาวไลท์ส่องจากบนฝ้าซึ่งก็ง่ายต่อการซ่อมแซมนะครับแล้วก็ยังให้ความสว่างอย่างทั่วถึงในบริเวณนี้อีกด้วยมีการออกแบบกริลเพื่อบังแอร์ออกแบบชั้นวางบริเวณโถงบันไดเพื่อให้พื้นที่ไม่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์และทางโครงการเองก็ให้ต้นไม้ใหญ่บริเวณสวนหลังบ้านทุกหลังอีกด้วยครับจากงานออกแบบภายในตัวบ้านนะครับตอนนี้ผมพาทุกคนออกมาภายนอกนะครับเพื่อมาดูงานออกแบบในพื้นที่ส่วนกลางแล้วก็งานออกแบบ exterior หรือว่างานออกแบบภายนอกของตัวบ้านบ้างนะครับซึ่งขอเริ่มกันที่ซุ้มประตูทางเข้าหลักของโครงการเลยนะครับซึ่งเขาทำเป็นผนังก่ออิฐแต่ก็เลือกใช้อิฐที่ขนาดพิเศษไม่เหมือนที่เราคุ้นตาครับและบริเวณผนังด้านข้างก็มีลูกเล่นในการก่อแนวตั้งมีการเว้นช่องว่างเพื่อให้เกิดแพทเทิร์นที่น่าสนใจแล้วทางโครงการเองก็เอาเสาไฟฟ้าลงดินอีกด้วยนะครับเพื่อความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยในส่วนของ Clubhouse ถูกออกแบบให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมโดยฟาสาดเกิดจากการนำแท่งคอนกรีตหล่อมาวางต่อกันเป็นระแนงแนวตั้งเกิดเป็นอาคารที่ดูเรียบแต่ไม่น้อยในดีเทลครับซึ่งผมก็เห็นความเชื่อมโยงของเส้นตั้งแบบนี้กับฟาสาดหน้าบ้านบริเวณด้านบนชั้น2ชั้น3อีกด้วยนะครับเมื่อเรามองดูรูปด้านของบ้านเนี่ยจะเห็นว่าจำนวนของเส้นตั้งเนี่ยก็จะถี่ขึ้นตามแต่ละชั้นครับและลักษณะแพทเทิร์นแนวตั้งแบบนี้เนี่ยนะครับก็ยังคงเห็นต่อเนื่องมาในส่วนรั้วของบ้านแต่ละหลังอีกด้วยอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะชวนให้สังเกตกันดูนะครับก็คือปกติแล้วทาวน์โฮมทั่วไปเนี่ยก็จะมีหน้าตาเหมือนกันอยู่เรียงต่อกันทำให้เราแบ่งแยกแต่ละยูนิตออกจากกันได้ชัดเจนนะครับแต่ที่นี่เนี่ยเขามีการสลับตำแหน่งช่องเปิดแล้วก็ตัวแท่งคอนกรีตบริเวณด้านบนครับเพื่อให้มันเกิดแพทเทิร์นที่มีความหลากหลายเราก็เลยมองเห็นความกลมกลืนกันเหมือนกับว่าทาวน์โฮมที่อยู่ติดๆกันเนี่ยมันเป็นแมสเดียวกันเลยแหละครับเรื่องของโครงสร้างเองก็มีความสำคัญนะครับโครงการทั่วไปเนี่ยมักจะวางเสาเข็มลึกอยู่ที่18 เมตรนะครับแต่กับโครงการนี้เนี่ยลึก21 ถึง 23 เมตรเลยนะครับก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจในเรื่องความแข็งแรงให้กับตัวบ้านนะครับนอกจากนั้นครับโครงการนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นทาวน์โฮมอยู่ติดกันเขามีการทำกำแพงเป็นดับเบิลวอลหรือกำแพง2ชั้นด้วยนะครับก็ป้องกันเสียงรบกวนจากเพื่อนบ้านแล้วก็ในการออกแบบการวางผังโครงการเนี่ยกว่า 70% ของบ้านในโครงการนี้เนี่ยจะวางให้ตัวหน้าบ้านเนี่ยไม่หันหน้าชนกันครับก็เป็นอีกหนึ่งงานออกแบบนะครับที่ช่วยทำให้ลูกบ้านเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวครับตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านตัวอย่างอีกหนึ่งหลังนะครับด้วยความที่โครงการนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่สวนหลังบ้านซึ่งขนาดใหญ่มากๆเขาก็เลยคิดโปรเจกต์สนุกๆครับด้วยการเชิญสถาปนิกแล้วก็ศิลปินชื่อดังทั้ง3ท่านเนี่ยนะครับมาร่วมกันออกแบบสวนเพื่อให้เราเห็นความหลากหลายในการออกแบบสวนที่ตรงกับไลฟ์สไตล์หรือความชอบของเรานะครับโดยส่วนแรกที่ผมพามาดูเนี่ยเป็นสวนที่ออกแบบโดยคุณเจรมัยพิทักษ์วงศ์หรือว่าพี่เจแห่งบ้านนัดสวนนั่นเองนะครับแนวคิดในการออกแบบของพี่เจเนี่ยคือเขาใช้หลักการ permaculture ครับก็คือเป็นหลักการที่ต้นไม้เนี่ยจะเกื้อกูลหรือว่าพึ่งพาอาศัยกันเองนะครับแล้วก็มีการเลือกต้นไม้ที่หลากหลายมากทั้ง indoor outdoor นะครับแล้วก็มีจุดเด่นอยู่ที่ keyhole ด้วยนะครับก็คือเป็นแปลงผักที่มันจะมีหลุมตรงกลางที่เราสามารถที่จะเอาเศษขยะในครัวเรือนเนี่ยมาใส่แล้วก็แปลงให้มันกลายเป็นปุ๋ยหมักได้ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยที่มีความสำคัญมากๆเลยคือเขาให้ต้นไม้เนี่ยช่วยกรองแสงธรรมชาติที่จะเข้ามาสู่ภายในตัวบ้านนะเพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยเป็นฝั่งทิศตะวันตกก็สามารถช่วยกรองความร้อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านได้ด้วยครับ
ส่วนที่ 2 ออกแบบโดยคุณสุริยะอัมพันธ์สิริรัตน์สถาปนิกจากวอลเลเซียที่ได้รางวัลทั่วโลกมากมายเลยนะครับสวนแห่งนี้เนี่ยเป็นสวนสวยทานได้หลังบ้านที่เขาใช้ศิลปะและการทำเกษตรขนาดจิ๋วเนี่ยมาหลอมรวมกันบนความแตกต่างแบบหยินหยางเหล็กสนิมและดอกไม้ทานได้หลากสีนานาพันธุ์เลยแหละครับนอกจากนั้นยังเกิดความร่มรื่นภายใต้ร่มเงาของกลุ่มต้นสะเดาอีกด้วยนะครับและส่วนสุดท้ายนะครับออกแบบโดยคุณสกุลอินทกุลอาร์ติสต์ระดับโลกนะครับส่วนนี้จะแตกต่างจากส่วนทั่วไปมากเลยครับเพราะเขาตั้งใจให้ออกมาเป็นในเชิงงานอาร์ตคุณสกุลหยิบเอาฟอร์มและเส้นสายของดอกพลับพลึงมาสร้างเป็นงานประติมากรรมขนาดใหญ่พร้อมแท่นวงกลมขนาด 2.4 เมตรที่รองรับการใช้งานที่หลากหลายไม่ว่าคุณจะนั่งจะนอนหรือเอาอะไรมากินบนนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ยังมีต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาด้านหลังถือเป็นสวนที่ดูแปลกตาและน่าสนใจมากทีเดียวครับและนี่ก็คือโครงการเทพานะครับซึ่งตั้งอยู่ในซอยรามคำแหง118ครับโครงการนี้สามารถเข้าได้จากทั้งถนนกาญจนาภิเษกเส้นคู่ขนานหรือจะเข้าจากถนนรามคำแหงก็ได้ครับแล้วก็ในอนาคตจะมีรถไฟฟ้าสายสีส้มผ่านด้วยใกล้ๆนี้ครับจะมีตลาดสัมมากรเพลสพาซิโอรามคำแหงโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติแอสคอร์ดอีกด้วยครับใครที่สนใจอยากจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาได้ที่เบอร์063-921-6563 หรือเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ tepa-urbanhome.com นะครับตามที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยผมกัปธนเวศลาไปก่อนนะครับ EP หน้าจะพาไปดูที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับไปแล้วครับ